เริ่มต้นของคุยข่าว10 โมงในวันนี้นะครับขออนุญาตไปที่เรื่องเร่งด่วนก่อนเลยนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะฮะในจ้างที่ใช้แรงงานต่างด้าวนะฮะในกิจการประมงทะเลนะครับแล้วก็แปรรูปสัตว์น้ำเพราะว่าบัตรสีชมพูที่จะหมดอายุเนี่ยให้ไปจดทะเบียนต่อทะเบียนได้นะครับภายในวันที่ 30 ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสที่ได้สัมภาษณ์กับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนะครับจากท่านสิงหเดชชูอำนาจกันครับกลับมาช่วงนี้ครับมีเรื่องสำคัญที่จะต้องย้ำเตือนกันนะครับเพราะว่าจะหมดเขตในการจดทะเบียน 30 ธันวาคมนี้แล้วก็เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนี้นะครับนายจ้างในกิจการประมงทะเลนะฮะแล้วก็แปรรูปสัตว์น้ำต้องรีบพาแรงงานต่างด้าวที่ท่านจ้างอยู่เนี่ยนะครับต้องไปจดทะเบียนนะครับ 30 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับวันนี้พูดคุยกับท่านสิงหเดชชูอำนาจอธิบดีกรมการจัดหางานครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับโอ้เลยไม่กี่วันนะครับท่านครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย29 ธันวาคมครับ29 ธันวาคมเราหมดวันที่ 30แค่2 วันวันพรุ่งนี้จริงๆแล้วในเรื่องนี้เราเป็นการขยายเวลานะครับในการที่จะให้เขามาจดทะเบียนเพื่อรอการตรวจสัญชาตินะฮะกลุ่มทั้งประมงกับแปรรูปสัตว์น้ำเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็เป็นที่นิยมของผู้ประกอบการที่มีความจำเป็นต้องใช้คน2 กลุ่มนี้นะครับทีนี้เรื่องแบบนี้เราก็เคยพยายามบอกทางผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเจ้าของเรือประมงหรือแม้กระทั่งการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆในภาษาของประเทศต้นทางไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาหรือลาวหรือแม้กระทั่งทางเวียดนามหรือแม้กระทั่งเป็นภาษาอังกฤษนะก็ต้องบอกเขาว่าในช่วงนี้สิทธิในการอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคุณยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าคุณยังไม่ได้รับการอนุญาตให้ทำงานอย่างถูกต้องเพียงแต่ว่ารอประเทศต้นทางของท่านเนี่ยนะมาทำในเรื่องของการตรวจสัญชาติไม่ว่าจะเป็นการออกเอกสารเพราะคือถ้าไม่มีเอกสารสำคัญจำตัวเนี่ยมันก็จะในเรื่องของการขออนุญาตทำงานเป็นมีเวิร์กพอมิทคงจะไม่ได้นะครับก็มีการรอแล้วหลายเซกเตอร์หลายกลุ่มก็ต้องรอเพราะว่ามีจำนวนค่อนข้างมากแล้วประเทศต้นทางอาจจะดำเนินการช้าแล้วก็ไม่มาดำเนินการตามกำหนดนะฮะก็ทำให้ระยะเวลาในการผ่อนผันเนี่ยมันก็จะหมดลมทุกทีแล้วเราก็ผ่อนกันมาเรื่อยๆแต่บ้านเรียนตรงๆว่าท่านคนต่างด้าวอย่านิ่งนอนใจนะนี่เป็นสิทธิของท่านนะครับท่านมาแจ้งเราก่อนนะครับมาแจ้งว่าเนี่ยท่านขออยู่ต่อขออนุญาตอยู่ต่อเพื่อรอการตรวจสัญชาติอันนี้นะครับถึงแม้จะเป็น2 วันแต่ขอให้ท่านมาอยู่ต่อไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดสิทธิอันนี้มันมีโอกาสที่พอภายหลังเนี่ยเขามาตรวจสัญชาติท่านปั๊บปรากฏว่าท่านไม่มีสิทธิแรกและสิทธิที่1แล้วท่านก็ไม่มีโอกาสตรวจสัญชาติก็ต้องจบเลยก็ต้องกลับไปนะแล้วกลับมาใหม่ก็ต้องมาได้ระบบเดียวคือระบบของข้อตกลงคือ MOU เท่านั้นซึ่งตอนนี้ยังเปิดโอกาสให้คนที่เข้ามาทำงานเอาจริงก็เขาเป็นคนงานที่ผิดกฎหมายแต่ได้รับการผ่อนผันให้อยู่ในด้านจากได้รับเราเรียกบัตรสีชมพูนะฮะบัตรสีชมพูก็สามารถที่จะทำงานได้ไปพลางก่อนนะไปพลางก่อนแล้วก็เพื่อรอการตรวจสัญชาติก็คือเป็นกรณีที่ว่าเนี่ยเหลืออีก2 วันรีบมาทำนะครับขั้นตอนยังไงบ้างครับท่านครับขั้นตอนจริงๆท่านก็มาแจ้งที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดแล้วก็ไปขอทำน่าจะต้องมีการทำบัตรสีชมพูใหม่แต่ไม่ใช่ใบอนุญาตทำงานนะครับตัวนี้นะครับใบอนุญาตทำงานก็ยังก็คือเป็นไปทางก่อนคือขออยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวแน่นอนนะครับแต่ในแต่ละปีตามระเบียบนะท่านก็ต้องมามีการตรวจสุขภาพด้วยนะครับแล้วเวลาการจ่ายเงินจ่ายทองเนี่ยอันนี้สะดวกขึ้นนะครับมีการจ่ายค่าธรรมเนียมในการตรวจสุขภาพหรืออะไรต่างๆก็ผ่านเคาน์เตอร์สวิตต่างๆนั้นเข้ามาได้นะหรือในอนาคตเนี่ยผมทราบว่าในการจะมีการตรวจสัญชาติของประเทศต้นทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมียนมาหรือกัมพูชานะในที่จะมาเข้ามาตรวจในอนาคตเนี่ยครับเขาก็จะใช้วิธีจ่ายค่าธรรมเนียมผ่านเคาน์เตอร์สวิตเหมือนกันครับอันนี้คือขั้นตอนนะครับที่ทางกรมเองเนี่ยพยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ถ้า 30 ธันวาคมนี้นายจ้างไม่ได้พาลูกจ้างมาต่ออายุเนี่ยนะฮะมาจดทะเบียนเนี่ยจะมีโทษทางกฎหมายด้วยกลุ่มนี้เสียสิทธิ์เลยนะครับถ้าเสียสิทธิ์คือทันใดก็คือเขาจะเป็นคนที่ผิดกฎหมายขึ้นมาทันทีเลยทำงานอยู่ผิดกฎหมายก็จะมีโทษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าอยู่ในราชอาณาจักรโดยลักลอบอยู่นะครับอันแรกอันที่2ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานโดยไม่รับอนุญาตนะฮะ
แล้วเราไม่อยากให้เจอท่านไปเป็นคนงานที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วเราก็เกรงว่าหลายครั้งที่เคยทำแบบนี้แล้วก็เราตั้งเป้าไว้สมมุติว่าเราตั้งเป้าว่ามีการจดทะเบียนมีการขยายไปนั้นตั้งเป้าสักหมื่นคนเนี่ยแต่เวลาถึงเวลาแล้วอาจจะมีคนแค่ 8,000 คนจะหายออกจากระบบไป 2,000 ซึ่งถามจริงๆว่าเราก็ไม่ทราบเขาไปอยู่ที่ไหนนะฮะแต่ว่าต้องยอมรับนะในบางธุรกิจบางเซกเตอร์งานค่อนข้างจะหนักหลายคนก็ค่อนข้างจะอยากจะเปลี่ยนงานบ้างซึ่งบางทีเปลี่ยนงานโดยที่ไม่แจ้งให้เจ้าหน้าที่นะทั้งที่ไอการเปลี่ยนงานเปลี่ยนเซกเตอร์หรือเปลี่ยนที่ทำงานเนี่ยทำได้นะครับทำได้นะครับในตำแหน่งหน้าที่เดิมทีเขายังไม่รู้แต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็อยากให้เขาเนี่ยพวกเหล่านั้นแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยได้เข้ามาแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอขยายเวลาอยู่ต่อครับครับที่น่าเสียดายนะถ้าท่านมาขออนุญาตเจ้าหน้าที่ในการอยู่ต่อเนี่ยท่านเสียสิทธิ์ในการทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่าจริงๆอันนี้ภาครัฐพยายามที่จะช่วยท่านถ้าไม่ทันอย่างนั้นท่านก็ต้องถูกผลักดันออกไปนะครับแล้วกลับเข้ามาในระบบที่ถูกต้องเพราะเรียนตรงๆว่าระบบที่จะเอาคนผิดขึ้นมาจดทะเบียนเป็นบัตรสีชมพูจะไม่มีอีกแล้วนะครับก็ย้ำนะฮะถึง30ธันวาคมนี้เท่านั้นเท่ากับว่าท่านมีเวลาในวันนี้29ธันวาคมและวันจะมีเวลาครับให้รีบมาครับเจ้าที่พร้อมที่จะช่วยดำเนินการให้ท่านครับไม่ใช่การจดทะเบียนใหม่นะฮะคือท่านที่มีใบสีชมพูอยู่แล้วครับเป็นการขยายเวลาอยู่ต่อเพื่อรอการตรวจสัญชาตินะเอาสั้นๆขอขยายเวลาอยู่ต่อเพื่อรอการตรวจสัญชาติเพื่อให้ท่านได้สิทธิ์ที่จะทำงานไปได้ถึง31 มีนาปี 61คือถ้าท่านในช่วงเวลานั้นถ้าเกิดท่านได้ใบอนุญาตทำงานขึ้นมาท่านก็จะมีสิทธิ์ต่ออายุไปในคราวละ2 ปีเห็นไหมครับว่านั่นคือสิทธิ์ที่1ที่2ที่3ต่อไปต่อเนื่องกันไปนะครับทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่งั้นท่านก็ผิดกฎหมายด้วยนายจ้างก็มีโทษด้วยเราอยากจะบอกว่าจริงๆเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำงานอย่างถูกกฎหมายเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่ท่านอยู่ในราชอาณาจักรไทยทำงานอย่างถูกต้องเนี่ยท่านจะได้สิทธิตามคุ้มครองตามหลักสากลไม่งั้นเดี๋ยวถ้าท่านทำงานอย่างผิดกฎหมายแล้วท่านถูกกดขี่จากใครก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยปรากฏว่าถ้าท่านมีอะไรขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยก็ต้องถูกตำหนิด้วยว่าไม่ได้ให้ความคุ้มครองแรงงานต่างด้าวตามหลักสากลครับแต่ว่าถ้าท่านถูกกฎหมายท่านก็ได้รับการคุ้มครองตามสิทธิที่กฎหมายระบุไว้นะครับ1694โทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เป็นทับไลน์นะครับก็จนถึง30ธันวาคมนี้เท่านั้นได้ครับนะครับวันนี้ขอบคุณท่านสิงหเดชชูอำนาจนะครับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณมากครับก็โทรไปพูดคุยกันครับสอบถาม1694นะครับ